บกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นกล่องบรรจุภัณฑ์ขนมนะครับเป็นกล่องคุกกี้ครับพลาสติกครับผมนอกจากทำเป็นที่ใส่ของแล้วทีนี้ผมจะทำเป็นที่ใส่แปรงสีฟันใช้ในห้องน้ำกันนะครับผมวางในห้องน้ำใส่